นี่คือผลงานนะคะนี่คือผลงานของอันลูกเห็บระเบิงใบไม้นี่ล้นเมืดต้นเลยนะคะคือระเบิงกักซากอยู่อันคือยังหักนะคะเดี๋ยวพาลงไปเบิ้งผักเด้อโอ้ยเดินจะเป็นลม นี่ต้นหมากไม้นะคะกำลังสิสุกระเบิงพี่ระเบิงหมากเพิ่นล่วงลงซ้ำมดนะคะอันใบเต็มพื้นนี่คือใบเพิ่นอันโดนไอ้นี่นะคะหักลงมาเนาะลูกเห็บนะคะตกอย่างหนักเลยเนาะแล้วเบิ่งตาต้นมะเขือเทศบ่เหลือเลยนะคะนี่ นี่แหละที่เดินว่าไผ่ธรรมชาติเนาะแต่ก่อนนี่มีต้นมะเขือเทศอยู่นะคะนี่ตอนนี้อันเลี้ยวหัวแต่ไม่เห็นต้นนะคะสวัสดีเด้อจ้าสวัสดีเพื่อนๆทุกคนเนาะ แล้วเบิ่งผักซี่เล่ากำลังอันนั้นอันเรืออันฮักมดนะคะบ่เหลืออย่างเลยนะสลัดสลัดอีหยังบ่เหลือเลยนะคะคือล่มเมื่อวานนี่ล่มก็แห้งนะคะล่มแห้งบ่พอแถมยังลูกเห็บลงอีกนะคะอันนี้หมากพ่อเก็บรอนะคะแล้วเบิ่งโอ้ยพริกเดือนแต่ว่าพริกบ่ตุยนะคะแต่ว่าใบเพิ่นร่วงแค่นั้นแหละเดี๋ยวเพิ่นก็สิโป่งขึ้นมาใหม่นะคะต้นมะเขือเทศนี่บ่ย่างเลยเพราะว่าเพิ่นอ่อนๆอวบๆนะเลิงหักหมดนะคะบ่เหลือหยังเลยนี่ เบิ่งนี่นะเหลือตะต่อไว้อันคันเหลือตะต่อไว้แบบนี้เพิ่นก็จะอาจจะโป่งขึ้นมาอยู่นะคะแต่ว่าบางอันนี่หักเลยนะคะหักหมดเลยนะนี่นะคะสภาพดินฟ้าอากาศอยู่ทางนี้ถึงหนาวพ่อพ้นหนาวมาแล้วเฮาเฝ้าลงพักแต่ว่าเอ่ออันนั้นนะคะเขาบ่เตือนเลยเด้เขาบ่เตือนอีหยังบ่เตือนไผว่าหิมะเอาสันวานลูกเห็บสิลงบ่เตือนไผเลยจ้ะอันนี้บ่เหลือเลยนะคะแล้วเบิ่งโอ้ยแต่แตงกวาอันกำลังสิกำลังติดดอกไหมแล้วเบิ่งกำลังติดดอกนะคะแตงกวาในเมื่อวานในเดือนยังมาเบิ่งอยู่ว่าโอ้กำลังจะออกดอกแล้วเบิ่งนี่นะคะผลงานของลูกเห็บคือเดือนบอกว่าหนาวปันได้เพิ่นกับบ่ตุยแต่ว่าคันโดนลูกเห็บปุ๊บนี่เฮาก็เฮ็ดหยังบ่ได้น่ะนอกจากสิมีแนวคุ้มเนาะแต่ว่าคันนี่ไหมเดือนใส่ค้างไว้แบบนี้แล้วสิคุ้มแบบใดล่ะมันคุ้มบ่ได้นะคะก็ต้องปล่อยไปเลยตามเลยนะคะอันนี้ผักซี่เล่านะคะกำลังขึ้นมาแต่ว่าผักซี่เล่าเดี๋ยวเพิ่นก็ปงขึ้นมาอีกได้นะคะแต่ว่ากระสิบปงขึ้นบ่หลายคือเก่าเนาะกำลังงามไหมผักซี่เล่ามองนี้เหลือแต่ซากนะคะอันนี้คือต้นกระเจี๊ยบนะคะต้นกระเจี๊ยบโอ้ยเราบางยอดหักกันเพิ่นสิแต่ว่าเพิ่นก็สิแตกขึ้นน้ำลำต้นอยู่เนาะยอดมันบ่เหลือแล้วนะคะนี่นะคะหิมะหิมะว่าวพิษอีกแล้วโอ้ยต้นอะโวคาโดติดหมากเลยเด้ติดหมากแล้วดกพร้อมแล้วเบิ้ง พุ่นหักล่องบ่เหลืออย่างนะคะอุตส่าห์ว่าปีนี้นั่นนะคะนี่คือเบี้ยมะเขือไอ้มะเขือเง่านะคะแต่ว่าเพิ่นก็จะฟื้นขึ้นอยู่ดอกนี่เบิ่งแล้วแต่ว่าแห้งใบใบซอยหมดนะคะแต่ว่าอันนี้ยอดไหมยอดหักหมดไหมเละ99%นะคะ เละ99%ดอกไม้ก็กำลังงามแล้วเบิ่งดูโอ้ยบ่เหลืออีหยังเลยพามาเบิ่งสภาพบุแล้วเบิ่งดอกไม้นี่แล้วเบิ่งมุนอุยปุยนะบ่เฮาเฮ็ดงานมาเมื่อย
เมื่อยน้ำบางสิแล้วค่ะน้ำอากาศนะคะแล้วเบิ่งสลัดเดือนนะเดือนกำลังว่ามื้อนี้เดี๋ยวสิมาถ่ายสลัดงามๆให้เบิ่งยังว่าอยู่อันแม่ไก่เราไปซื้ออันพันธุ์สลัดเดือนว่ามาเอาสลัดอยู่หม้องเดือนกาไว้เด้อซั่นเนาะพ่อแปะพอดีแล้วเบิ่งได้สลัดไหมเพราะว่าเดือนแปะแล้วส่วนหนึงเห็นบ่ผักชีลาวผักชีลาวนี่หักหมดนะคะเดือนว่าจะปล่อยให้เพิ่นอันออกดอกพุ่นนะคันออกดอกแล้วเฮาก็จะให้เทิงสวยงามพร้อมเทิงนั่นพร้อมแล้วเบิ่งทั่วเดือนว่าจะมาเก็บมื้อนี้แล้วเบิ่งมันบ่ได้เก็บหรอกทั่วอันพ่อพัดพอดีนะว่าจะไปพัดแล้วเบิ่งหมากเพิ่นอันที่เหลือเนาะเทิงล่มเทิงอันลูกเห็บนะคะเมื่อคืนนี้เทิงฝนตกแห้งตกแห้งหลายนะเดินจะพาลงไปเบิ้งอันทั่วฝักเหง้านะคะข้างล่างอันนั้นพักบุ้งพร้อมนะเดินอันปลูกพักบุ้งไปพร้อมโอ้ยเนาะเละหมดจะเบิ้งพักบุ้งเนาะเดือนวานอันกำลังพ่อตัดพอดีเดือนว่าจะตัดไปกินกับตำบักฮุงเนาะเดือนซื้อมะละกอมาเดือนว่าเดี๋ยวมาเก็บพักบุ้งพะนะละเบิ้งมาเหลืออย่างนะคะสลัดอยู่ใต้อันตะไคร้นี่อันหลอดแน่นอยู่นะคะสลัดเดือนเอามาแปะไว้เนาะนานเดือนกล้าไว้หนาๆอยู่มาซื้อเดือนว่าเดี๋ยวเอามาแปะแล้วอันที่อยู่ใต้ตะไคร้มันก็หลอดอยู่แล้วนะผักบุ้งหลอดอยู่หน่อยนึงนะคะนอกนั้นเละหมดค่ะโอ้ยผักอีตูเดือนเบิ่งผักอีตูกำลังแตกเนาะเดือนตัดดอกเพิ่นออกเนาะเราก็เพิ่นกำลังแตกไหมเลี้ยวแทบสิไปเห็นเลยนะมุนอุยปุยเนาะเดี๋ยวจะพาลงไปเบิ่งอันทั่วฝักเหง้านะจ๊ะอันไปเบิ่งหอดใบอันนั้นพร้อมใบยังก็ใบอันเดี๋ยวเบิ่งหักมดนะคะยอดนี่เห็นปะเพิ่นหักออกมดเลยนี่เห็นอันล่วงล้นนี่คือผลงานของอันลูกเห็บนะคะคันลูกเห็บล่วงนี่คืออีหยังก็เอาไปอยู่นอกจากเขาสิมีที่คุ้มเนาะสลัดอยู่ตรงนี้กำลังงามเบิ่งมุนอุยปุยโอ้ยยอดอันนี้ไอ้ต้นนี้เดือนพระท่านให้มาเก็บอยู่เด้เดือนเก็บแล้วต้นข้างล่างกระถินหน้าไหมแล้วเบิ่งบ่เหลืออย่างเลยนะคะยอดอ่อนๆนี่คือหักหมดนะทั่วฝักเหง้าโอ้ยเดือนก็เมื่อยแล้วเบิ่งพักอันนี้เดือนอีหยังก็กะหล่ำบ่แม่นกะหล่ำเพราะนี่หยังทั่วฝักเหง้าบางต้นก็ยังอยู่บางต้นก็บ่เหลือแล้วนะคะคือมันยังต้นน้อยอยู่เนาะโอ้อุ่นแตงกวาเดินว่าออกดอกแล้วเห็นบ่โอ้ยบ่เหลืออย่างเลยนะคะกำลังงามอันนี้เราออกดอกแล้วเห็นหมากติดหมากน้อยแล้วนะคะอุ้ยระเบิงอันนี้คือมะละขีนกเดือนมะละขีนกจนเท่าเครือแล้วนะคะระเบิงมะละขีนกแต่ว่าเพิ่นบ่ตุยหรอกค่ะนี่เพิ่นอันสิเดี๋ยวสิแตกออกน้ำข้างๆนะแต่ว่าบ่เหลือเลยนะคุณเละตุ่มเปะนะคะโอ้ยนะหักมะละขี้นกเลยค่ะกับถั่วฝักเหง้าเนาะเดินลงไปรอเบิ่งว่าเพิ่นสิฟื้นบ่เนี่ยมาลุ้นซอยกันนะคะโอ้ยเดี๋ยวพาลงไปเบิ่งอันนั้นนะคะพุ่นใบมะกรูดนะเดือนเก็บไปให้เพื่อนแค่ประมาณ20%ของที่ว่าเดือนมีเองนะคะแล้วเบิ้งในสภาพต้นมะกรูดงามๆที่เดือนไทยให้เบิ้งแล้วเบิ้งใบอันหักกองเต็มอยู่นี่เต็มพื้นเลยนะคะพุ่นต้นพุ่นใบหักโอ้เดือนจะได้มาเก็บเอาใบอันที่เพิ่นหักนี่แล้วไปล้างใส่ส่องแข็งไปนี่นะที่ว่าเดือนว่ามีอยู่3 ต้นแล้วหักว่าสันพุ่นล้นเต็มขี้ดินเลยนะ
บ่เป็นล้นดอกเพิ่นหักต้นนี้แห้งหักหลายหักโอ้ยเดี๋ยวเบิ่งใบอันซ้ำฝ่ามือเหลือซ้ำนี่ละสวยๆเนาะค่ะอันนี้คือกันกระถินนะคะเหลือแต่ซากกระถินโอ้ยมีงามต้นไผ่ล่ะแล้วเบิ่งสางล้างอยู่นอเลี้ยวไปอันสางล้างอยู่อันเฮ็ดหยังต้นไผ่บ่ได้นะนอไผ่ก็เฮ็ดหยังอันบ่ได้นะลูกเห็บนี่โอ้ยใบกำลังอัวๆเนาะซอยขาดเมิดนะคะเบิ่งป่านแมงบงกินเพิ่นเลยล่ะนะว่าเป็นแมงบงนะลูกเห็บทื่นใส่อันนี้โอ้ยแล้วเบิ่งสวยจังสิมันเรียกว่าอันนั้นหมดเนาะโอ้ยแล้วเบิ่งเดี๋ยวตุนเดี๋ยวเดือนอันหาถุงมาเก็บใส่รอไปอันล้างแช่น้ำเมียงดีๆเนาะเพราะว่าเพิ่นล้นผสมกีดินแล้วคันบ่ออกก็เสียดายเห็นไหมอันถึงใบเพิ่นสีกอยู่มันก็ยังกินได้อยู่จังซี่นะเฮาล้างเราเฮาเอาไปไว้ถ้าใส่1 ปง 1 ปลาเนาะนี่นะมุนอุยปุยมุนอุยปุยโอ้ยอุ้ยเดี๋ยวบางปลาไผ่ปุ่นนอสังลางอยู่นะคะขนาดเดือนมาเอาจักไว้จักรอบเลยด้วยนี่เดี๋ยวเบิ่งนอเพิ่นสะอ่อนขึ้นยังนี่จ้าเดี๋ยวพามาเบิ่งเทิงไม้เหยียบเทิงไม้อีหยังสารพัดเรานี่เดี๋ยวเบิ่งนอไผ่ปุ่นข้างล่างเลยขึ้นมาใหม่อีกแล้วนะคะนอไผ่สังลางอยู่ปุ่นอันมองที่เดือนไปถ่ายคลิปมันล่ะเดี๋ยวเบิ่งเพิ่นขึ้นเง่าแล้วนะคะรุ่นนี้บ่ได้กินแล้วนะแต่ว่านอสันๆก็มีนะคะนอสันๆก็มีนอขึ้นเง่าแล้วเดี๋ยวไม่เหยียบนะคะเพราะว่าพ่อปูเพิ่นบ่ให้ล่ามดอกนี่เพิ่นสิให้อยู่แต่ส่วงล่างนะคะเพิ่นบ่ให้ล่ามขึ้นมานี่เต็มเลยนะคะสังล้างเดี๋ยวเบิ่งรุ่นนี้ต้องมาเหยียบไว้นะคะแล้วมันแพ้คักคือหยังนี่เด้พูดนะโอ้ยแล้วมีแต่นอไผ่นะคะสังลางอยู่หลายเกินอัตราเพิ่นก็เหยียบถิ่มหมดนะคะนี่นะคะต้นกล้วยใบกำลังงามเดือนจะเฮ็ดเมนูห่อข้าวต้มเนาะค่ะอุตส่าห์ซื้อถั่วดำมาแล้วเบิ่งใบเอาเดี๋ยวนะเบิ่งใบกล้วยนะคะซอยเมิดนะเดือนว่าจะได้ห่อข้าวต้มได้อัดคลิปห่อข้าวต้มปะนะว่าจะเฮ็ดข้าวต้มถั่วดำไหมกล้วยใส่กล้วยเนาะต้องรอสูตรใหม่นะคะต้องมาห่านเพิ่นลงเนาะห่านเพิ่นลงใบขี้ลายๆนะห่านเพิ่นลงเพิ่นสิได้ขึ้นใหม่นะคะโอ้ยเราบึงสภาพตรงนี้คือผักซี่ไทยนะคะผักซี่ไทยแล้วเบิ่งเดือนเอาให้เพิ่นเป็นดอกนะคะเดือนจากเอาพันแล้วเบิ่งยังเหลืออยู่ได้ว่าเป็นหิมะได้เนี่ยค่ะลูกเห็บไหมแล้วเบิ่งยังเหลืออยู่โอ้ยเดี๋ยวเสเบิ่งแล้วเบิ่งสิว่าให้พักเดือนเละได้จังได้พี่น้องแล้วเบิ่งเนี่ยพุ่นมะกองน้ำฝนทางเพิ่นมะกองอยู่นี่เนาะเดือนคือออกจากผักซี่กันผักซี่แช่แข็งแล้วบ้างผักซี่เดือนโอ้ยเนาะผักซี่แช่น้ำแข็งปั่นหิมะได้บ่เป็นหิมะได้พี่น้องนี่ทำโต๊ะมาสะอาดไปเลยเอาน้ำแดงมาลาดเอาเนี่ยเนี่ยเพิ่งดูนี่เจพักบ่อันนั้นไปได้เนี่ยเดือนคือเดือนเว้าสู้ฟังอะไรว่าถึงถึงหนาวกับยันเนาะแต่ว่ายันด้านนี่แหละลูกเห็บนี่แหละแล้วเบิ่งเนี่ยผักซี่เดือนนานผักซี่เดือน อยู่ในสากหิมะนะสากหิมะปะนะสากนี่ยังก็สาก
ลูกเห็บนะคะสากผักซี่เพราะว่าเพิ่นอันนั้นพอดีนะฝนตกแล้วบัดนี้อันไหลยังก็มันไหลมาอยู่นี่นะคะในสากผักซี่กันว่าปุถุภาพไปเหยียบเนาะมันน้ำแข็งเข่าไม่เกิบเนาะแต่ว่ากะเหลือแน่อยู่นะคะไว้เป็นพันเนาะนี่คือผักชีไทยนะคะหอมหอมเมล็ดจากซ่องของไทยเข้าเลยนะคะเดี๋ยวก็เลยว่าจะเอาพันเนาะยังเหลือละลายเพราะท่านหมดนะนี่สถานสะระแหน่นะคะเละตุ่มเปะอันนี้กับผักซี่ก่อนนี่กำลังงามอันนี้ผักซี่พันธุ์ไทยเขาฮักหมดนะคะอันหยาผัดบ่เป็นยังผักค้นผัดเป็นโอ้ยเนาะนี่นะคะสะระแหน่กองงามๆนี่โอ้ยเดือนอุตส่าห์ว่าอันเพิ่งจะใส่ปุ๋ยเพิ่นเนาะค่ะเอาปุ๋ยมาวานใส่หน่อยนึงอันให้เพิ่นงามกว่าเก่าเพิ่นละโอ้ยเดินกับขอบคุณเด้อจ้ะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี FC ที่น่ารักทุกท่านเด้อจ้ะแต่ว่ากับบ่ย่อมแพ้นะคะบ่ย่อมแพ้ดินฟ้ากับเดี๋ยวกะเดินกับสิปลูกขึ้นมาใหม่นะคะโดนอีกกับปลูกขึ้นมาใหม่นะคะเฮาต้องสู้นะคะเดินกับขอบคุณเด้อจ้ะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะส่งน้อยๆนะคะเดินปลูกผักทำอาหารเด้อจะบางเทียกับผ้าเขาคั่วนะคะแต่ว่าช่วงนี้ก็จะมีตะคริบลงสวนนะคะลงสวนทั่วไปนะคะเพราะว่าช่วงนี้นะฮ้อนเดินก็รีบปลูกผักนะคะเพราะว่าปลูกผักไว้บางอย่างเขาก็ไว้แช่ไว้ถ้ากินหน้าหนาวได้เนาะค่ะจังผักผักซี่ขนมขนาอย่างยังสิพริกยังเสียพริกสำคัญนะคะพริกมันแพงนะคะมันแพงเดินจะอัดซองแข็งนะคะอัดซองแข็งไว้กินข้ามปีเลยค่ะถึงปีหน้าเลยน่ะบัดนี้ปลูกหลายๆจังซี่เฮาก็ได้ขายให้หมู่นำนะคะทั้งขายทั้งแจกทั้งแถมน่ะเดือนพริกน่ะที่ว่าเก็บเงินน้ำเพิ่นน่ะพออย่างเพราะว่ามันค่าใช้จ่ายมันสูงนะคะเพราะว่าเทิงต้องให้น้ำหลายซัวสิรักษามันได้นะคะเดินซื้อปุ๋ยปุ๋ยหมักปุ๋ยหยังมาใส่เพิ่นให้เพิ่นได้งามได้ดกเนาะมันก็เทิงอันนั้นก็เลยเก็บราคาแต่ว่าเก็บราคาถูกเลยนะคะแต่ว่าของแถมจังตะไคร้ยังสิเดือนให้กินตลอดปีเลยนะเพื่อนเดือนน่ะบ่เคยเก็บเงินน้ำนะคะแล้วก็ผักอย่างอื่นที่เดือนมีนะจังผักซีลาวนี่ส่วนนี้เดือนทอนไปเพื่อนนั่นน่ะส่วนนี้เจ้าของก็กินสิได้กินได้หลายปานใดเป็นบ่ล่ะก็เอาไปฝากหมู่นะคะผักอันไหนที่มีในสวนนะก็อันใดหลายๆก็เอาไปฝากเพื่อนนะคะบ่ได้ว่าเอาเก็บเงินอย่างน้ำเพิ่นนะคะแต่ว่าพริกเนี่ยเก็บเงินเพราะว่ามันต้องดูแลรักษาอย่างดีนะซื้อกินมันก็แพงยังสินั่นแหละเดินก็เลยแค่เก็บแค่พริกนะคะแต่ว่าปีนี้โดนจังซีแล้วจักถ้าบ่มาอีกก็สิได้กินแน่ได้แบ่งหมู่อยู่นะคะแต่ว่าเจ้าของก็ต้องเก็บให้เจ้าของให้มันพอก่อนนะคะเหลือเจ้าของเราจังเอาไปแบ่งขายเพื่อนเนาะพริกเนาะเราเรื่องพริกโอเคค่ะเดินขอบคุณมากๆจ้าสวัสดีจ้านะ